ผู้เจ้าห่อไปได้ในอากาศผู้เจ้ายังอธิบายไว้เลยว่าพระองค์ทำอย่างไรพระองค์ทำสมาธิตั้งกายไว้ในจิตตั้งจิตไว้ในกายทำให้กายเนี่ยเบาดุจปุยนุ่นลอยไปในอากาศนะนั้นสามารถทำได้อิทธิปาฏิหาริย์มีนะอาเทศนาปาฏิหาริย์การกำหนดรู้จิตมีนะแต่ผู้เจ้าสรรเสริญไหมไม่ได้สรรเสริญเพราะอะไรเพราะว่าคนทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้หรือกำหนดรู้จิตได้มีอาเทศนาปาฏิหาริย์ก็ตายเรียบหมดไม่มีใครเข้าถึงความไม่ตายได้แต่ผู้เจ้าบอกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอนว่าท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนี้จงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่าทำไว้ในใจอย่างนี้จงคิดอย่างนี้จงละสิ่งเหล่านี้เสียทำจิตอย่างนี้อันเนี้ยพ้นจากแก่เจ็บตายได้เป็นปาฏิหาริย์ที่น้อยคนนักจะรู้ว่าสิ่งนี้คือปาฏิหาริย์